알겠습니다. 변아! 나는 마이까? 맞습니다. 아, 그나저나 이번 아시아전에서부터는 저희가 사키소그를 미리 알려주지 않고 서프라이즈처럼 고용 때 확인하려고 하는데요. แล้วก็ตั้งแต่เอเชียทัวร์ของพวกเรานะคะพวกเราจะไม่ได้บอกที่นั่งของซากิก่อนคอนเสิร์ตนะคะพวกเราจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนและลุ้นกันในคอนจริงนะคะ 네, 그래도 마음의 준비를 하실 수 있도록 힌트를 돌려보겠습니다. แต่เพื่อที่จะให้ทุกคนเตรียมตัวพวกเราจะให้หินนิดนึง 네, 공연 때 사키가 당황할 수도 있으니까 저희가 적 찍어둔 곳으로 가볼까요? ซากิในวันนี้อาจจะตกใจมากๆพวกเราก็เลยจะลองเดินไปโซนที่พวกเราคิดไว้ในใจกันนะคะ 오늘은 이쪽입니다. วันนี้จะอยู่มาถึงโซนนี้นะคะ 네, 오늘의 주인공은 이 구역에 있으니까요. 이따가 네, 개인기를 좀 보여줄 준비를 해주세요. ซากิในวันนี้จะอยู่โซนตรงนี้นะคะฝั่งนี้นะคะวันนี้ก็โชว์เต็มที่ได้เลยนะซากิ 네, 화면에 잡힌 사기는요. 크게 하트를 보내주세요. 이따가. ซากิท่านไหนที่เห็นตัวเองบนหน้าจอในคอนเสิร์ตจริงวันนี้นะคะส่งหัวใจใหญ่ๆมาให้พวกเราได้เลยนะคะ 오케이. 오케이. 네, 오늘 잘 부탁합니다. วันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ 네, 그럼 이제 마지막 사운드 체크곡 해볼까요? งั้นเข้าสู่เพลงสุดท้ายสำหรับซาวด์เช็คเลยไหมคะ 네. 네, 마지막 곡은 저희의 본 공연에서 진짜 열기가 뜨거운 곡인데요. บอกได้ว่าเพลงนี้นะคะคือในคอนจริงทุกๆคนก็จะ energy แบบร้อนแรงที่สุดเลย 우리가 2년 전에 공연을 못했잖아요. 2 ปีที่แล้วก็เสียดายมากที่พวกเราไม่ได้มีโอกาสเล่นคอนเสิร์ต 맞아요.